ถังโอ๊กให้อะไรกับไวน์บ้างแล้วมีภาชนะอะไรที่ดีกว่าถังโอ๊กไหมตามมาดูกันในคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมโน้ตจากสวอร์เซล่าแอนด์ไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องภาชนะนะครับที่ใช้ในการบ่มหรือว่า age wine กันอย่างแรกนะครับที่เราต้องพูดถึงกันเลยก็คือถังโอ๊กนะครับซึ่งเป็นภาชนะนะครับที่ไวน์เมกเกอร์หลายท่านนะครับนิยมใช้ในการบ่มไวน์มากๆการใช้ถังโอ๊กกับไวน์นะครับจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมันมาจากเพื่อใช้ในการขนส่งนะครับแล้วปรากฏว่าไวน์ที่มันอยู่ในถังโอ๊กเนี่ยรสชาติมันซับซ้อนขึ้นอร่อยขึ้นทำให้เป็นที่นิยมหลังจากนั้นก็คือคนก็เลยนิยมมาใช้โอ๊กในการบ่มไวน์มากขึ้นเรื่อยๆคำถามก็คือถังโอ๊กนะครับให้อะไรกับไวน์บ้างมีด้วยกัน3อย่างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเมื่อเราเอาไวน์นะครับเข้าไปบ่มในถังโอ๊กนะครับไวน์เนี่ยจะไปซึมซับรสชาติของถังโอ๊กมานะครับซึ่งรสพวกนี้จะเป็นกลิ่นหรือว่ารสชาติอย่างพวกวานิลานะครับอย่างพวกช็อกโกแลตกาแฟนะครับแล้วก็พวกมะพร้าวนะครับหรือว่าจะเป็นพวกสมุนไพรอย่างพวกซินนามอนหรือใบโคลฟนะครับอันนี้ก็คือเป็นรสชาตินะครับที่ถังโอ๊กเนี่ยให้กับเนื้อไวน์หรือน้ำไวน์อย่างที่2นะครับก็คือถังโอ๊กเนี่ยจะทำให้ไวน์เนี่ยมันมีแทนนินมากขึ้นเพราะอย่างที่ทราบกันก็คือในเปลือกไม้โอ๊กหรือว่าตัวเนื้อโอ๊กก็ดีนะครับมันจะเป็นอะไรที่มีแทนนินสูงมากนะครับอย่างที่3นะครับก็คือถังโอ๊กเนี่ยมันจะมีช่องเล็กๆนะครับที่ออกซิเจนสามารถเข้าไปได้นะครับและออกซิเจนพวกนี้ก็คือจะค่อยๆเข้าไปทำปฏิกิริยากับน้ำไวน์นะครับทำให้ไวน์เนี่ยมันมี development นะครับก็คือจะมีกลิ่นที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับมีรสชาติที่develop ไปมากขึ้นได้นะครับทำให้ไวน์น่าสนใจมีคาแรคเตอร์มากขึ้นซึ่งการเลือกใช้ถังไม้โอ๊กนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับสไตล์ของผู้ผลิตนะครับแล้วก็จะขึ้นอยู่กับสไตล์ของเขตนั้นๆหรือว่าไวน์พันธุ์นั้นๆด้วยนะครับโดยปัจจัยหลักๆที่มักจะโดนคำนึงถึงนะครับก็จะมีดังนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือเป็นพันธุ์ของไม้โอ๊กนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยจะมีอยู่2พันธุ์ด้วยกันที่นิยมใช้นะครับอย่างแรกก็คือเป็นอเมริกันโอ๊กนะครับอย่างที่2ก็คือเป็นโอ๊กที่มาจากยุโรปซึ่งโอ๊กจากยุโรปเนี่ยที่นิยมกันที่สุดก็คือจะเป็น French Oak นะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีจากประเทศอย่างเยอรมันนะครับหรือว่าจากสลาโวเนียนะครับในโครเอเชียนะครับซึ่งเป็นถังโอ๊กที่ใช้ทำบรโรเป็นต้นนะครับหรือว่าจะเป็นจากออสเตรียก็ดีหรือว่าแม้กระทั่งรัสเซียเลยก็ตามซึ่งความแตกต่างหลักๆนะครับของอเมริกันโอ๊กกับยุโรเปียนโอ๊กนี่ก็คืออเมริกันโอ๊กเนี่ยจะเกรนใหญ่กว่านะครับเพราะว่าต้นโอ๊กอเมริกันเนี่ยจะโตเร็วกว่าฝั่งยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ถังโอ๊กจากอเมริกันโอ๊กเนี่ยจะมีราคาที่ต่ำกว่าซึ่งด้วยเกรนที่หยาบกว่าแล้วก็แทนนินที่หยาบกว่านะครับก็คือมันจะทำให้อเมริกันโอ๊กเนี่ยมักจะถูกนิยมใช้กับพาองุ่นที่ค่อนข้างมีแทนนินหนานะครับแล้วก็สตรัคเจอร์ที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับอย่างพวกคาร์บาเน่โซยองหรือว่าชีราสเป็นต้นนะครับส่วนยุโรเปียนโอ๊กหรือว่าเฟรนช์โอ๊กเนี่ยก็คือจะเหมาะกับไวน์ที่บอบบางกว่านะครับแทนนินละเอียดกว่าอย่างพวกพิโนนัวนะครับหรือว่าเป็นพวกเนปิโอโลเป็นต้นและความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นรสชาติที่โอ๊กให้กับไวน์นะครับโดยทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็คือจะมีความเป็นวานิลามากกว่ามีความเป็นโคกนัทมากกว่าแล้วก็แทนนินเนี่ยก็คือจะค่อนข้างหยาบกว่าโอ๊กทางฝั่งยุโรปปัจจัยที่2นะครับก็คือเรื่องของระดับการโทสต์ของถังโอ๊กนะครับตรงนี้ก็คือคล้ายๆกับกาแฟนะครับจะมีการคั่วน้อยคั่วปานกลางคั่วเข้มๆเลยการโทสต์ถังโอ๊กก็คือการที่คนทำถังนะครับเขาจะจุดไฟข้างในแล้วก็คือจะทำให้ข้างในถังโอ๊กเนี่ยมีสโมกและมีอุณหภูมิที่ร้อนแตกต่างกันไปนะครับซึ่งโอ๊กที่โทสต์เยอะกว่าเนี่ยจะมีเรื่องของวานิลาเรื่องของกลิ่นมะพร้าวมากกว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยโอ๊กอเมริกันนะครับจะมีโทสต์เลเวลที่สูงกว่าซึ่งการโทสต์ที่มากกว่าเนี่ยมันทำให้แทนนินมันละเอียดมากขึ้นแล้วก็ทำให้กลิ่นวานิลาเนี่ยมันออกมาชัดขึ้นปัจจัยต่อไปนะครับก็คือเรื่องของขนาดของถังโอ๊กนะครับซึ่งขนาดที่เป็นมาตรฐานและเป็นที่นิยมมากโดยเฉพาะในแคว้นบอร์โดเนี่ยก็คือเป็นขนาดที่เรียกว่า225ลิตรนะครับหรือถ้าเรียกศัพท์เทคนิคก็คืออันนี้เขาเรียกว่าถังบาริกนอกจากนั้นนะครับก็คือจะมีถังที่เรียกว่าบอตตี้นะครับหรือในภาษาเยอรมันก็คือเป็นฟูเดอร์นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นถังขนาดตั้งแต่1,000 ลิตรไปจนถึงเป็นหมื่นลิตรขึ้นไปนะครับซึ่งขนาดเนี่ย
มันมีผลนะครับก็คือมันถังที่เล็กกว่าเนี่ยน้ำไวน์เนี่ยจะมีโอกาสสัมผัสกับตัวโอ๊กได้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรสชาติก็ดีนะครับหรือว่าแทนนินก็ดีเนี่ยมันก็จะเข้ามาในเนื้อไวน์ได้มากกว่าเทียบกับถังขนาดใหญ่นะครับก็คือมันจะเป็นถังที่เป็นกลางมากกว่านะครับมันจะเป็นถังที่ให้รสชาติให้แทนนินน้อยกว่าปัจจัยต่อไปนะครับก็คือเป็นเรื่องของอายุของถังไม้โอ๊กหลายท่านนะครับก็คืออาจจะเคยได้ยินก็คือเป็นโอ๊กเก่านะครับไม่ก็โอ๊กใหม่นะครับซึ่งก็คล้ายๆกับขนาดของถังโอ๊กเหมือนกันนะครับก็คือโอ๊กใหม่เนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่ให้รสชาตินะครับแล้วก็ให้แทนนินกับไวน์ได้เยอะกว่าแต่ในขณะที่ถังโอ๊กเก่านะครับก็คือรสชาติกับแทนนินเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปแล้วเพราะมันถูกดูดซึมไปตั้งแต่ครั้งแรกๆไปแล้วโดยไวน์เมเกอร์บางท่านนะครับเขาก็จะมีการใช้ปนกันนะครับระหว่างโอ๊กใหม่กับโอ๊กเก่านะครับสังเกตก็คือไวน์ระดับพรีเมียมหลายตัวนะครับเขาจะมีการระบุมาเลยว่าเขาใช้โอ๊กเก่า 100% นะครับหรือไม่บางท่านก็เป็นโอ๊กใหม่ 50% โอ๊กเก่า 50% เป็นต้นซึ่งจริงๆแล้วนะครับในการทำไวน์นะครับโดยเฉพาะไวน์แดงที่ใช้ถังโอ๊กเยอะๆเนี่ยราคาของถังโอ๊กเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่สูงมากๆในต้นทุนของไวน์ซึ่งจริงๆแล้วนะครับราคาของถังโอ๊กเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเฉลี่ยก็คือตั้งแต่600ถึง 1,200 US ดอลลาร์ตรงนี้มันเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงเลยในการทำไวน์โดยเฉพาะไวน์แดงที่ใช้โอ๊กค่อนข้างเยอะเคยมีงานวิจัยเฉลี่ยมาก็คือต้นทุนเนี่ยจะตกประมาณ 2-4 เหรียญต่อขวดเลยทีเดียวซึ่งด้วยราคาของถังโอ๊กที่สูงนี่เองนะครับทำให้มีการคิดค้นโอ๊กชิปนะครับเป็นเศษไม้โอ๊กเล็กๆแล้วก็โอ๊กสตาร์ฟนะครับก็คือเป็นแท่งไม้โอ๊กนะครับแล้วก็จะเอาพวกโอ๊กชิปกับโอ๊กสตาร์ฟเนี่ยแช่ลงไปในน้ำไวน์นะครับทำการอินฟิวส์เพื่อให้ไวน์เนี่ยมันได้รสชาติของโอ๊กโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อถังโอ๊กที่มีราคาค่อนข้างสูงนอกเหนือไปจากการใช้ถังโอ๊กในการบ่มไวน์นะครับอีกอย่างที่นิยมกันมากๆเลยก็คือการใช้สแตนเลสนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะทำเป็นแท้งที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับตรงเนี้ยมันจะมีข้อดีก็คือสแตนเลสเนี่ยมันทำความสะอาดง่ายเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องห่วงเรื่องเชื้อโรคเรื่องเชื้อราเป็นต้นนะครับและที่สำคัญก็คือสแตนเลสเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิได้ง่ายกว่าทำให้มันสามารถใช้ในการหมักได้ด้วยแล้วก็ใช้ในการบ่มได้ด้วยซึ่งไวน์นะครับที่มักจะนิยมใช้สแตนเลสในการบ่มนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นไวน์ขาวนะครับที่ไวน์เมกเกอร์เนี่ยต้องการความเฟรชนะครับต้องการกลิ่นที่หอมนะครับต้องการไวน์ที่มีผลไม้ที่ยังสดชื่นอยู่นะครับเพราะว่าถังสแตนเลสเนี่ยมันเป็นอะไรที่ป้องกันไม่ให้ออกซิเจนมันเข้ามาโดนเนื้อไวน์ได้ถ้าเทียบกับถังไม้ต่อจากสแตนเลสนะครับก็คือถังคอนกรีตซึ่งจริงๆแล้วมีใช้มาก่อนถังสแตนเลสด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่ถังคอนกรีตนะครับมันทำความสะอาดยากกว่าทำให้คนเนี่ยหันมาใช้สแตนเลสแทนเยอะมากแต่ในปัจจุบันก็คือไวน์เมกเกอร์นะครับเขาเริ่มหันกลับไปนิยมใช้คอนกรีตอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยข้อดีนะครับก็คือถังคอนกรีตเนี่ยมันมีความเฉื่อยมากกว่าอุณหภูมินะครับในการบ่มไวน์เนี่ยมันมีความคงที่มากกว่าแล้วไวน์เมกเกอร์ในยุคปัจจุบันก็คือเชื่อว่าไวน์ที่หมักในถังคอนกรีตนะครับก็คือจะเป็นไวน์ที่มีคาแรคเตอร์มากกว่าเป็นไวน์ที่มีแทนนินที่ซอฟต์มากกว่าและเป็นไวน์ที่มีชีวิตมากกว่าแต่ในปัจจุบันนะครับที่กระแสออร์แกนิกนะครับ Natural Wine แล้วก็ Biodynamic Wine เนี่ยกำลังมาแรงไวน์เมกเกอร์นะครับก็ได้ย้อนยุคกลับไปนะครับไปในสมัยโรมันนะครับหยิบเอาอัมฟอรานะครับมาใช้ในการบ่มไวน์อีกทีหนึ่งซึ่งอัมฟอราส่วนใหญ่นะครับก็คือจะทำมาจากดินเผานะครับแล้วก็บางไวน์เมกเกอร์เนี่ยนอกจากเอาไวน์นะครับไม่บ่มในอัมฟอราไม่พอนะครับยังเอาอัมฟอราไปฝังในดินอีกต่างหากนะครับแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้ก็คือเป็นวิธีการดั้งเดิมนะครับที่คนยุคโบราณยุคสมัยกรีกโรมันเนี่ยคิดมาแล้วว่าอันนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการทำไวน์และเทรนด์ใหม่ล่าสุดนะครับหลังจากอัมฟอราก็คือจะเป็นไข่คอนกรีตนะครับซึ่งเป็นที่นิยมมากในไวน์เมกเกอร์ที่เขาใช้วิธีการทำไวน์แบบไบโอไดนามิกนะครับเพราะว่าผมเคยคุยกับไวน์เมกเกอร์คนหนึ่งนะครับก็คือเขาบอกว่าคอนกรีตเนี่ยข้อดีอย่างแรกก็คือมันไม่มีประจุไฟฟ้าเหมือนพวกอลูมิเนียมนะครับและอย่างที่สองก็คือรูปทรงไข่เนี่ยมันเป็นรูปทรงที่ธรรมชาติสร้างมานะครับก็คือไข่ไก่นะครับลูกไก่อยู่ในไข่ไก่มันมีความสุขมากๆเพราะฉะนั้นไวน์นะครับที่อยู่ในไข่นะครับมันก็จะเป็นไวน์ที่มีชีวิตมีความสุขนะครับและที่สำคัญก็คือเคยมีการทดลองก็คือเวลา
ถังไข่นะครับมันหมุนรอบโลกนะครับไวน์ที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาทำให้แทนนินของไวน์เนี่ยมันสมูทกว่าไวน์ที่หมักในถังโอ๊กไวน์ที่หมักในถังสแตนเลสไวน์ที่หมักในถังคอนกรีตรูปทรงทั่วๆไปและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของถังบ่มไวน์ประเภทต่างๆนะครับที่มีใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับขอบอกได้เลยนะครับว่าไวน์ที่บ่มอยู่ในถังแต่ละประเภทเนี่ยก็คือจะมีคาแรคเตอร์นะครับมีกลิ่นและรสชาติที่แตกต่างกันจริงๆก็ถ้าดื่มแล้วนะครับชอบไม่ชอบยังไงประทับใจกันตรงไหนนะครับก็อย่าลืมมาแชร์กันใต้คลิปได้นะครับแล้วก็ยังไงพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ